สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนพื้นฐานคร่าวๆนะครับในการขึ้นงานใน Subdi Workflow นะครับว่ามันต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้างแล้วก็วิธีคิดการวางแผนนะครับไปรับชมวิดีโอกันได้เลยครับ อันดับแรกนะครับสิ่งที่ต้องจำเอาไว้เสมอนะครับก่อนที่เราจะขึ้นงานไม่ว่าจะเป็นงานใน Subdi Workflow หรือว่า Boolean Workflow นะครับถ้าเกิดเราขึ้นงานโดยใช้ Blueprint นะครับเราต้องมี reference นะครับตามนี้ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นงานนะครับที่ผมเป็น Personal Project ที่ผมทำเป็นมีดนะครับจากเกม World of Warcraft นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็จะหา reference สิ่งที่ผมกำลังมองหาเลยก็คือ reference หน้าตรงนะครับอันนี้จะมีอยู่2รูปนะครับรูปนี้หน้าตรงก็จริงแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆนะครับperspective เนี่ยมันจะไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่มันจะมีอาการเอียงไปทางด้านหลังนะครับเทียบกับนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าตรงเลยก็คือยิงภาพหน้าตรงไปเวลาเราดราฟจากภาพตัวนี้จะมีความง่ายกว่านะครับเมื่อเรารู้ถึงเคล็ดลับนิดหน่อยเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกภาพ reference ได้แล้วพอเราเอาภาพ reference มาวางนะครับในโปรแกรม Blender สิ่งที่ต้องสังเกตเลยก็คือเวลาเราวางนะครับพยายามวางให้ณจุดตัดนะครับอย่างเช่นผมเอาณจุดตัดตัวนี้เป็นตรงกลางวางให้อยู่กึ่งกลางของ World Origin นะครับเพื่อที่เวลาเราใช้คำสั่ง Symmetrize อะไรพวกนี้อย่างเช่นตัวด้ามตัวนี้เนี่ยผมก็สามารถ Symmetrize ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อันดับถัดมานะครับ เวลาเราดราฟเราไม่จำเป็นต้องคิดถึงว่าวางแผนนะครับจำนวน vertices อะไรพวกนี้เราทำ block out ขึ้นมาก่อนนะครับอันนี้คือ block out นะครับผมวางเป็นรูปทรงคร่าวๆนะครับให้ได้นะครับ silhouette ให้ได้รูปทรงตามนี้นะครับสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญเลยก็คือถ้าสมมุติ เราอยากจะบูลีนนะครับวิดีโอก่อนผมสอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับวางนะครับให้พวกอ็อบเจกต์เนี่ยอยู่ณจุดตัดให้ได้มากที่สุดเวลาเราทำการบูลีนแล้วก็คลีนอัพมันก็จะง่ายขึ้นถ้าใครยังไม่ได้ดูวิดีโอตัวก่อนหน้านี้ลองไปชมกันได้นะครับผมสอนเทคนิคไว้ทั้งหมดแล้วนะครับเมื่อเราทำการบล็อกเอาท์เสร็จเรียบร้อยตัวนี้โมเดลตัวนี้เนี่ยเราสามารถเก็บเพื่อทำโลโพลีได้ต่อนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับสิ่งที่สำคัญเลยก็คือโมเดลโลโพลีตัวนี้เนี่ยควรนะครับต้องแม่นสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเวลาเราแปลงมันไปเป็นไฮโพลีแล้วเนี่ยมันอาจจะมีนะครับตำแหน่งของเส้นหรือว่าของเฟสมันเปลี่ยนไปเพราะว่าเวลาเราขึ้นงานนะครับแปลงมาเป็นซับดีนะครับ เราต้องมีการปรับเส้นใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้ผมเปิดให้ดูตัวนี้เป็นโมเดล High Poly นะครับที่ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัว Wireframe นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับวิธีการ Clean Up นะครับง่ายๆนะครับก็ต่อให้มันได้เป็นควอตนะครับแต่ถ้าจุดไหนเนี่ยมันเป็นไตรนะครับแล้วก็ออกผลลัพธ์ออกมาได้ดีกว่าเนี่ยไม่จำเป็นต้องเพิ่มหลุกพันเนี่ยก็ทำเป็นไตรก็ได้ไม่อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยก็คือมันเป็น flat surface นะครับผมไม่จำเป็นต้องไปหาจุดต่ออีกเพื่อให้ทำให้มันยุ่งยากนะครับผมก็ต่อเป็นไตรไปเลยเพราะว่าจุดประสงค์ของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องเป็น clean topology อย่างเดียวนะครับจุดประสงค์นะครับก็คือเราจะทำเป็นโมเดล high poly นะครับเพื่อนำไปทำ texture หรือว่าถ้าผมอยากจะนำไปเบสลงโลโพลีก็คือโมเดลตัวนี้นะครับที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้มันก็จะมีแค่จุดประสงค์แค่นี้แหละไม่จำเป็นต้องไปทำไปคิดอะไรให้มันยุ่งยากนะครับเวลาเราจะทำเป็นโมเดลไฮโพลีแต่ในกรณีนี้นะครับผมจะเอาโมเดลไฮโพลีไปทำtexture ในโปรแกรม Substance Painter ต่อนะครับฉะนั้นโมเดลโลโพลีตัวนี้เนี่ยตัวบล็อกเอาตัวนี้ผมก็จะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็แค่เช็คว่า
ตัวโมเดล Hyperly อย่างเงี้ยมีอาการ pinching เนี่ยผมก็จะต้องมาแก้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับเราต้องตัดสินใจว่าตัวอ็อบเจกต์ตัวไหนเนี่ยเราอยากจะรวมเข้าไปหรือว่าเราแค่วางซ้อนไว้เฉยๆนะครับเพราะว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้ผมวางซ้อนไว้เฉยๆก็คือมันจะลดขั้นตอนนะครับในการ clean up ไปได้เยอะนะครับให้ดูจุดประสงค์หลักของเราว่าเราต้องการโมเดลเป็นแบบไหนนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นวิธีเดียวตลอดนะครับโอเคเมื่อเราทราบพื้นฐานคร่าวๆแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะโชว์วิดีโอ time lapse นะครับที่แปลงชิ้นงานจาก block out ขึ้นไปเป็น sub-D นะครับโอเคเราไปชมวิดีโอกันได้เลยนะครับ Thank you